วันนี้พี่น้องทั้ง4 ตำบลนะครับแล้วก็ทั้งอำเภอเหนือคลองและก็ขยายวงกว้างไปถึงทั้งจังหวัดกระบี่ด้วยซ้ำไปครับวันนี้ก็มีกำหนดทิศทางกันว่าต้องมาแสดงออกถึงเจตนารมณ์ให้ทางรัฐบาลนะครับได้มีการตัดสินใจนะครับว่าถ้าปล่อยให้กลุ่มต่างๆที่พยายามที่จะบิดเบือนนะครับให้เกิดการสั่นคลอนไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับพวกเราในสถานะที่เป็นผู้นำในชุมชนเนี่ยก็ดูแล้วมันก็ไม่เหมาะสมนักนะครับก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องออกมาแสดงนะครับวันนี้พี่น้องในชุมชนก็มีมติกันอย่างชัดเจนนะครับว่าจะต้องร่วมกันผลักดันนะครับเพราะผมเชื่อมั่นว่าวันนี้เนี่ยในเมื่อกำหนดทิศทางกันอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับพี่น้องในชุมชนเนี่ยทั้ง4 ตำบลเนี่ยก็เป็นบรรทัดฐานเดียวกันนะครับมีความคิดตรงกันว่าเราจะต้องผลักดันให้โรงไฟฟ้าเกิดขึ้นให้ได้นะครับ